อันนี้ก็จะมาทำตัวตกแต่งชุดด้านหน้านะคะเป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะเราก็จะทบ3 รอบนะใช้กาวช่วยนะคะพับมากะเอานะคะกะเอาโดยนี่ก็มาตรงนี้จะได้ประมาณนี้นะคะเราจะไปติดตรงนี้นะคะตัวชุดตรงกลางตรงนี้นะโอเคนะคะหลังจากที่เราทำพับไอตัวนี้แล้วนะคะเราก็จะเอามาแปะกับตัวชิ้นตัวเสื้อนะคะโดยแปะที่ด้านถูกนะอย่าแปะด้านผิดนะคะอันนี้คือที่ตัดตามแพทเทิร์นนะคะว่าทำไมแอปปี้ถึงไม่มีเผื่อเย็บเวลาตัดผ้าให้ตัดตรงนี้ไว้ด้วยนะอย่าไปตัด บางคนไม่รู้ตัดตามนี้เลยนะไม่นะเพราะว่าที่ให้เราไม่มีเผื่อเย็บเพราะว่าเราจะได้มาเล็มเองนะจะได้มาเล็มเองมันจะง่ายกว่าเพราะว่าเวลาทำเผื่อเย็บโค้งอะไรเงี้ยบางทีมันรำคาญที่เกียจแล้วแบบว่าให้มือใหม่ๆได้ทำง่ายๆเนาะนะคะแปะไว้ตรงกลางอย่างนี้นะคะนะดูนะคะให้มันอยู่กึ่งกลางเนี่ยเห็นปะพยายามเซตให้อยู่กึ่งกลางโดยใช้กาวตัวนี้ช่วยนะคะทาไปตรงนี้นะคะแล้วก็เอาแปะไว้แล้วเราก็จะไปเย็บนะคะเย็บ2 ด้านเลยนะคะหลังจากที่เราไปเย็บแล้วนะคะ2 ด้านแบบนี้นะเห็นไหมโอเคอันนี้เราก็จะมาประกบกับผ้าชิ้นเป็นผ้าซับในนะคะผ้าซับในนั้นนิดนึงว่าถ้าเกิดผ้าของเราชิ้นตัวเราเนี่ยมันเป็นผ้าหนานะคะซับในก็ควรจะบางนะหนานี่คือประมาณหนาประมาณไหนอย่างผ้าลิขสิทธิ์เนี่ยมันก็จะหนาๆหน่อยเนาะแต่ไอตัวนี้เป็นคัตตอนสตินก็ไม่หนามากสามารถใช้ผ้าชิ้นเดียวกันเนี่ยมาเป็นซับในได้นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นผ้าบางนะคะถ้าเป็นผ้าบางมากๆเนี่ยเราควรจะใช้ผ้าซับในที่มีความหนากว่านิดนึงนะคะเพื่อช่วยให้มันอยู่ทรงนะคะถ้าเกิดว่าบางกับบางมาเจอกันคือมันจะไม่อยู่ทรงมันจะย้วยมันจะยังไงมันไม่สวยนะคะโอเคนะเราก็จะมาความด้านถูกลงไปนะคะแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะสำหรับมือใหม่ไม่ยากเลยเอาเก็บหมดก่อนก็ได้จัดไปแบบนี้อาจจะเปลืองผ้านิดนึงแต่ว่ามันจะง่ายนะคะสำหรับมือใหม่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาหมุดให้มันเรียบร้อยนะคะเราจะเย็บตรงไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะเย็บเส้นนี้นะคะรอบคอนะคะรอบตรงคอเลยตึงนะคะไม่ใช่ถึงนี่นะถึงนี่แหละตรงนี้พูดผิดก็ถูกแล้วถึงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็คือเย็บตามเส้นนี้ได้เลยนะคะง่ายมากนะนี่เรามีเส้นให้อยู่แล้วเย็บยาวมาอย่างนี้เลยนะคะนะนิดนึงนะคะใครที่ยังไม่แม่นนะคะไม่มีความมั่นใจว่าจะเย็บได้ตรงนะคะก็ให้ขีดเส้นนะคะตามรอยประได้เลยนะคะขีดเส้นเป็นไกด์เวลาเราจะเย็บนะคะด้านนี้นะคะขีดตรงขึ้นไปได้เลยนะคะไปชนกับ จุดมุมตรงนี้นะคะแล้วคลิปนะคะคลิปเปิดตรงนี้นะคะเพื่อเวลาเราเย็บเนี่ยเราจะได้เย็บจากตรงนี้มานะคะแล้วเราจบนะคะมันจะพอดีนะโอเคนะคะ หลังจากที่เราเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะวงคอวงแขนนะคะเราก็มาเล็มนะคะเล็มโดยรอบเลยนะคะให้เท่ากับตัวชิ้นตัวนะคะชิ้นตัวตามแพทเทิร์นของเรานะคะแล้วก็คลิปนะคะคลิปรอบวงแขนนะคะคลิปรอบวงคอนะคะให้เรียบร้อยนะคะแล้วอย่าลืมนะคะกันลุยผ้าชิ้นนี้ด้วยนะคะชิ้นซับในนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเราไม่ได้กันลุยไว้นะเพราะเวลากลับผ้ามันก็จะลุยได้นะคะต้องระวังนะคะรอให้กันลุยแห้งแล้วค่อยกลับผ้ากันนะคะมันจะมีเทคนิคอีกที่นึงเดี๋ยวจะมาบอกกันต่อนะนะคะที่จะบอกเทคนิคนี้ก็คือว่าเวลาเรากลับผ้านะคะบางทีเนี่ยผ้ามันเหลื่อมเอาผ้าด้านซับในเนี่ยขึ้นมาเยอะนะคะเราจะมีเทคนิควิธีนี้บอกกันนะคะว่าให้รีดนะคะให้รีดก่อนที่เราจะกลับผ้านะคะโดยให้รีดทับไปทางด้านซับในนะคะมาดูการกลับผ้านะคะนี่ใช้ตัวนี้นะคะตัวช่วยนะคะในการกลับผ้านะช่วยได้ดีมากเลยจับนะคะสอดเข้าไปนะคะเทคนิคการกลับผ้านะคะอย่าดึงผ้านะไม่ใช่อย่าดึงผ้าพูดผิดอย่าดึงกรรไกรกลับผ้านะคะให้ใช้วิธีดันผ้านะคะ
ให้ใช้วิธีดันผ้าคนไหนที่เป็นนักเรียนของแอดมี่ก็จะรู้เนาะจะบอกกันบ่อยมากนะคะพอเราได้ผ้ามันโผล่มาแล้วเราอย่าพยายามดึงแบบถ้าเกิดมันติดเนี่ยอย่าพยายามดึงนะคะเพราะอะไรมันทำให้แบบผ้าเกิดความเสียหายเห็นไหมแค่นิดเดียวเป็นรอยฟันละเนี่ยเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นรอยฟันเหมือนฟันปลาค่ะมันทำให้ผ้ามันกินผ้าทำให้ผ้าขาดนะคะเราก็ค่อยๆดึงนะคะดึงแบบนี้นะใช้มือเอานะคะแล้วทำใจเย็นๆนะคะอย่าใจร้อนนะคะคาถาของแอดมี่บอกเลยนักเรียนทุกคนก็คงจะรู้นะช้าๆใจเย็นๆนะคะดันนะคะดันผ้าไปนะคะดันผ้าไปนะไม่ใช่ใช้วิธีดึงนะคะไม่ดึงนะคะไม่ดึงกรรไกรนะคะโผล่มาแล้วใช่ไหมดึงเราใช้วิธีมือเราดึงเลยนี่แบบนี้นะคะก็จะได้ออกมาแล้วแบบนี้นะคะเห็นไหมนี่ที่เรารีดไปเมื่อกี้นะคะมันก็จะทำให้ง่ายขึ้นหน่อยนึงนะคะเพราะบางทีเราไม่ได้รีดเนี่ยไอ้ตรงผ้าด้านในเนี่ยโผล่ขึ้นมาแบบนี้เยอะเลยนะคะอันนี้ช่วยได้เยอะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมารีดนะคะเรามาจัดรีดแล้วก็จะมารีดเดินเส้นทับอีกทีหนึ่งนะคะก็จะได้ลักษณะนี้นะคะใช้กระดาษลอกลายรองจะทำให้ฝีเข็มเนียบกว่านะเดี๋ยวเราก็จะมาแกะกระดาษออกนะคะค่ะแล้วเราก็จะมานะคะเย็บด้านข้างนะคะโดยการประกบด้านถูกนะคะด้านถูกชนด้านถูกนะคะแล้วก็เย็บสองข้างนี้นะคะแล้วก็เย็บด้านข้างเรียบร้อยแล้วเราก็มาดิ้นแบบตะเข็บแบบนี้นะคะนะแล้วเราก็จะมาเย็บตรึงนะคะเย็บตรึงรอบเลยนะเย็บตึบตรึงแบบนี้เลยนะคะเพื่อให้กันเหลื่อมนะคะกันเวลาเราเย็บมันจะเหลื่อมนะคะแล้วก็เย็บรอบเรียบร้อยแล้วนะคะดิ้นมาถึงนี่ใช่ไหมตรงนี้แอดมี่มีแป๊กนิดนึงนะคะไม่เป็นไรนะคะต้องระวังนะคะตรงนี้ระวังตามมุมอะค่ะให้ระวังนะคะแล้วให้ขีดเส้นนะคะ0.7นะคะมาถึงตรงนี้เลยเป็นไกด์ไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาถ้าเกิดประกอบชุดแล้วมันจะขีดยากนิดนึงเราขีดไว้ก่อนได้นะคะแล้วไปทำชิ้นกระโปรงต่อกันเลยค่ะ